ณทะเลทรายยูเดียที่เวิ้งว้างมีถ้ำหนึ่งที่ซุกซ่อนความลับที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติโดยเริ่มต้นจากการพลัดหลงของเด็กเลี้ยงแกะนำไปสู่การค้นพบเอกสารโบราณอายุกว่า 2,000 ปีเพราะพื้นที่แถบทะเลทรายยูเดียนั้นมีสภาพอากาศที่แห้งแล้งจัดและมีความชื้นต่ำมากซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญทางธรรมชาติที่ทำให้เอกสารโบราณเหล่านี้รอดพ้นจากการย่อยสลายมาได้ยาวนานนับพันปีเอกสารเหล่านี้มีทั้งพระวจนะศักดิ์สิทธิ์และยังเต็มไปด้วยลายแทงขุมทรัพย์บนแผ่นโลหะและรวมไปถึงยังมีรหัสลับที่ไม่มีใครอ่านออกคลิปนี้จะพาทุกคนไปเจาะลึกปริศนาคัมภีร์มรณะแห่งทะเลทรายยูเดียกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นในช่วงปี 1946 ถึง 1947 เมื่อเด็กเลี้ยงแกะชาวเบดูอินชื่อมูฮัมหมัด เอ็ดดิบโยนก้อนหินเข้าไปในถ้ำใกล้กับคุมรานทางชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลสาบเดดซีทันใดนั้นกลับมีเสียงเครื่องปั้นดินเผาแตกดังสะท้อนกลับมาและเมื่อเขาเดินเข้าไปในแหล่งกำเนิดเสียงนั่นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบคัมภีร์เดดซีซึ่งการค้นพบนี้ถือเป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 เนื่องจากนี่เป็นสำเนาคัมภีร์ไบเบิลฮีบรูที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเก่าแก่กว่าต้นฉบับเดิมที่เคยค้นพบถึง1สหัสวรรษชะตากรรมของม้วนคัมภีร์ในช่วงแรกนั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลคัมภีร์ชุดแรกถูกนำไปขายให้กับพ่อค้าของเก่าชื่อคาลิล เอสคันเดอร์ ชาฮินในราคาเพียงไม่กี่ดอลลาร์และกว่าที่นักวิชาการจะตระหนักถึงคุณค่าเศษชิ้นส่วนคัมภีร์นับหมื่นชิ้นก็กระจัดกระจายออกไปและถูกเก็บรักษาอย่างไม่ถูกวิธีบางชิ้นถูกทิ้งไว้ในกล่องซิก้าซ่อมแซมด้วยเทปกาวใสหรือเก็บในห้องที่มีความชื้นจนแผ่นหนังแปรสภาพเป็นสีดำคล้ำและตัวอักษรจางหายไปความท้าทายแรกของวงการวิชาการจึงเป็นการหาหนทางกอบกู้หน้าประวัติศาสตร์ที่กำลังเสื่อมสลายท่ามกลางคัมภีร์บนหนังสัตว์และปาปิรัสนับหมื่นชิ้นมีม้วนคัมภีร์ทองแดงที่ถูกค้นพบในถ้ำที่ 3 เมื่อปี 1952 ซึ่งสร้างความชงนให้กับนักโบราณคดีเป็นอย่างมากเอกสารชิ้นนี้ทำจากแผ่นทองแดงผสมดีบุกประมาณ 1% และเนื้อหาเป็นแผ่นที่คุมทรัพย์ในปี 1955 คัมภีร์ทองแดงเกิดกระบวนการออกซิไดซ์จนกลายเป็นสนิมเขียวและเปราะบางอย่างหนักหากคลี่ออกด้วยมือแผ่นโลหะจะแตกละเอียดรัฐบาลจอร์แดนจึงส่งม้วนคัมภีร์ไปที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ในประเทศอังกฤษศาสตราจารย์เอชไรท์เบอร์เกอร์ได้ทำการประดิษฐ์เครื่องเลื่อยฟันละเอียดแบบพิเศษผ่าม้วนคัมภีร์ออกเป็นแถบโค้งจำนวน 23 ชิ้นอย่างระมัดระวังและเขาก็ต้องตกตะลึงเพราะด้านในนั้นปรากฏข้อความที่ระบุพิกัดสถานที่ซ่อนสมบัติถึง 64 แห่งทั่วดินแดนยูดาห์และเจริโคน้ำหนักของทองคำและเงินที่ระบุไว้ในลายแทงทองแดงนั้นประเมินรวมกันได้มากกว่า 65 ตันทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือนี่คือลายแทงของทรัพย์สมบัติของวิหารเยรูซาเล็มที่ถูกลักลอบนำมาซุกซ่อนไว้ก่อนที่กองทัพโรมันจะบุกทำลายเมืองในปีค.ศ. 70 บางทฤษฎีเชื่อว่าเป็นสมบัติของกบฏบาคอกบาหรือเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งเชิงอุดมคติซึ่งเป็นทฤษฎีที่โจเซฟมิลิกนักวิชาการในยุคแรกสนับสนุนภาษาที่ใช้ในม้วนคัมภีร์มีความคล้ายคลึงกับภาษาฮีบรูแบบมิชนาอิกมีการใช้คำยืมภาษากรีกและอ้างอิงสถานที่ด้วยชื่อที่คนในยุคนั้นเท่านั้นจะเข้าใจเช่นเซคาคาหรืออนุสาวรีย์อับซาโลมในปี 1962 จอห์น อาเรโกรได้จัดทีมออกขุดค้นตามพิกัดในคัมภีร์แต่สุดท้ายก็พบเพียงความล้มเหลวเอกสารบางส่วนถูกจารึกด้วยอักษรเข้ารหัสลับที่เรียกว่าคริปติก A และคริปติก B รหัสคริปติก A ถูกถอดสำเร็จตั้งแต่ทศวรรษที่ 1950 โดยโจเซฟมิลิกแต่คริปติก B นั้นกลายเป็นกำแพงคณิตศาสตร์ที่ไม่มีใครข้ามผ่านได้นานกว่า 70 ปี
พยัญชนะฮีบรูมี22ตัวรูปแบบการสลับสับเปลี่ยนเพื่อเข้ารหัสจึงมีความเป็นไปได้สูงกว่า 100,000 ล้านรูปแบบซึ่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นไม่สามารถประมวลผลสุ่มหาคำตอบได้จนกระทั่งเอมานูเอล โอริเวโลนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโกรนิงเกนสังเกตเห็นกลุ่มสัญลักษณ์5ตัวเรียงติดกันบนชิ้นส่วนคัมภีร์ 4Q362 ที่มีขนาดเล็กเท่ากับสแตมป์เมื่อเปรียบเทียบรูปแบบเขาพบว่ามันตรงกับคำว่ายิสราเอลจะนำไปสู่การปลดล็อกคำศัพท์อื่นๆเช่นเอโลฮิมเบนายาฮูและกระโจมของยาโคบซึ่งข้อความเหล่านี้สะท้อนเทววิทยาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการพิพากษาโลกและดินแดนแห่งพันธสัญญาเอสปันรัตซอนและโจนาธานเบนดอฟนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยไฮฟาทอดรหัสคัมภีร์ 4Q324D ที่เขียนด้วยรหัสคริปติก A พวกเขาพบว่าเนื้อหานั้นซ่อนปฏิทินสุริยคติ364วันเอาไว้และชนกลุ่มที่ออกแบบปฏิทินแบบนี้ไว้พวกเขาเรียกตนเองว่ายาฮัดซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่ระบุว่าเป็นกลุ่มเอสเซนพวกเขาปฏิเสธปฏิทินสุริยะจันทรคติ354วันของวิหารเยรูซาเล็มซึ่งต้องอาศัยมนุษย์คอยสังเกตดวงจันทร์และปรับเพิ่มเดือนสำหรับกลุ่มยาฮัดปฏิทิน364วันสามารถหารด้วย4และ7ลงตัววันเทศกาลจึงตรงกับวันเดิมของสัปดาห์เสมอและไม่เคยทับซ้อนกับวันซาบาโตนอกจากนี้ปฏิทินยังมีวันพิเศษที่เรียกว่าเตคูฟาหรือวันแห่งการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลในยุคนั้นการควบคุมปฏิทินคือการควบคุมศาสนาและการเก็บภาษีความขัดแย้งนี้จึงนำไปสู่การเผชิญหน้าเมื่อปุโรหิตผู้ชั่วร้ายจากเยรูซาเล็มเดินทางไกลกว่า150กิโลเมตรมาก่อกวนครูแห่งความชอบธรรมซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันลบล้างบาปโยมคิปปูตามปฏิทินของกลุ่มยาฮัดซึ่งสำหรับชาวเยรูซาเล็มวันนั้นเป็นเพียงวันธรรมดาสถาบันอนุรักษ์แห่งอิสราเอลร่วมมือกับองค์การนาซานำเทคโนโลยีกล้องถ่ายภาพหลายสเปกตรัมแบบเดียวกับที่ใช้ในกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลมาประยุกต์ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในปี 1990 และใช้เซ็นเซอร์ที่ไวต่อแสงหลายย่านความถี่ทั้งอัลตราไวโอเลตแสงที่ตามองเห็นและอินฟราเรดเพื่อสำรวจวัตถุในห้วงอวกาศลึกการสแกนในคลื่นแสงอินฟราเรดช่วยสร้างคอนทราสต์ดึงรอยหมึกคาร์บอนที่ซ่อนอยู่ใต้คราบสนิมให้กลับมาปรากฏชัดเจนจากนั้นทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยโกรนิงเกนนำโดยมราเดนโปรโปวิสแลมเบิร์ตโชเมเกอร์และมารุฟดาลีก็ได้สร้างโปรเจกต์ Handstand Bible พวกเขานำโครงข่ายประสาทเทียมเชิงลึกหรือ Deep Neural Network เข้ามาวิเคราะห์ข้อมูลใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์สกัดรอยน้ำหมึกออกจากสภาพผิวหนังที่ยับย่นโดยยังคงร่องรอยการกดน้ำหนักมือของอารักษ์เดิมไว้เทคโนโลยีนี้คือสะพานเชื่อมระหว่างโบราณคดีและวิทยาการคอมพิวเตอร์การศึกษาม้วนคัมภีร์อิสยาห์ที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมีสภาพสมบูรณ์และยาวที่สุดม้วนหนึ่งนักประวัติศาสตร์เคยเชื่อว่าเขียนโดยอารักษ์เพียงคนเดียวระบบ AI ตรวจสอบรูปทรงและการลากเส้นของอักษรอาเลฟที่ปรากฏซ้ำกว่า 5,000 ครั้งโดยใช้แผนผังโครงข่ายแบบไม่มีผู้สอนที่เรียกว่า Cohonen Map ผลจากการตรวจสอบนั้นกลับพบการเปลี่ยนแปลงบริเวณช่วงกึ่งกลางของม้วนคัมภีร์ตั้งแต่คอลัมน์ที่ 27 เป็นต้นไปโดยพบว่าคัมภีร์นั้นถูกคัดลอกโดยอารักษ์2 คนที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มงวดจากสำนักเดียวกันจนลายมือแทบจะแยกไม่ออกแต่ปัญญาประดิษฐ์ช่วยวิเคราะห์เจ้าของลายมือในระดับที่สายตามนุษย์ทำไม่ได้เป็นการช่วยเติมเต็มช่องโหว่ทางประวัติศาสตร์ในจุดที่ความเชี่ยวชาญของมนุษย์นั้นยังมีข้อจำกัดเพื่อรักษามรดกชิ้นนี้รัฐบาลอิสราเอลได้สร้างวิหารแห่งพระคัมภีร์ขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มออกแบบโดยอามันพีบาตอสและเฟเดริกคิสเลอร์สถาปัตยกรรมมีโดมสีขาวตั้งตระหง่านตัดกับกำแพงหินบาซอลต์สีดำสัญลักษณ์ของสงครามแห่งแสงสว่างและความมืดซึ่งเป็นแก่นกลางเทววิทยาของชุมชนยาฮัดการไขปริศนาคัมภีร์เดดซีคือการสร้างการเชื่อมโยงกับมนุษย์ในอดีตแม้กลุ่มยาฮัดจะพยายามสร้างความแตกต่างทางภาษาหรือปฏิทินเพื่อแยกตัวออกจากสังคมแต่พวกเขาก็คือมนุษย์ที่มีความเชื่อและความกลัวมาลาเดนโปโปวิสกล่าวว่านวัตกรรมเหล่านี้ทำให้รู้สึกราวกับได้ทักทายกับเหล่าอารักษ์นิรนามผ่านลายมือของพวกเขาป
ปัจจุบันคัมภีร์เดดซีได้รับการจัดเก็บอย่างระมัดระวังในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอย่างเข้มงวดเพื่อให้เอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์เหล่านี้คงอยู่ต่อไปอีกหลายร้อยปี